2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับฝนตกทุกวันนะครับที่หน้าบ้านผมเนี่ยมีน้ำเจิ่งนองมีน้ำขังเป็นแอ่งเป็นหลุมขนาดเล็กนะครับหลุมที่มีน้ำอยู่แล้วรถวิ่งทับทุกวันนะครับไม่นานหลุมขนาดเล็กก็ขยายตัวกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นลึกขึ้นนะครับและการแก้ไขซ่อมแซมก็จะยากลำบากขึ้นก็คือต้องใช้เงินมากขึ้นนั่นเองนะครับเนื่องจากขนาดของหลุมไม่ได้ใหญ่มากนะครับวันนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะลองกลบหลุมเหล่านี้นะครับด้วยปูนซีเมนต์ด้วยตัวเองซื้อปูนกับทรายครับก่อฉากเทนะคะผมเทพื้นลงรถอ่ะรถเหยียบไหมรถเหยียบนี่เอาลาดแดงดีกว่าได้แข็งแรงหน่อย112 บาท112 บาทนะแล้วก็หินถุงเท่าไหร่อ่ะหินถุง40 บาทเหล็ก3 หุ่นเอา3 หุ่นยนต์เนาะครับกี่เส้นนะคะเส้นกี่บาทเส้น70 บาทเส้น70 บาทเอา2 เส้นพับไปเลยนะเส้นพับครึ่งเลยเนาะครับผมชอบมาซื้อของร้านนี้ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะซื้อของโดยที่ไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับคือเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาถามเรานะครับที่676 บาทค่ะขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วนะครับร้านนี้อยู่ตรงแยกมาจากตัวเมืองระยองเนี่ยเขาเรียกว่าแยกวัดตะขันนะครับหินถุงละ40 บาททรายถุงละ35 บาทส่วนปูนนะครับกระสอบละ112 บาทนะครับในขั้นแรกนะครับผมจะเอาน้ำพวกนี้ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าน้ำพวกนี้เนี่ยมันมีโคลนอยู่ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือในขั้นแรกเนี่ยเราต้องการผสมปูนกับทรายแห้งๆเท่านั้นนะครับน้ำเนี่ยตามมาทีหลังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามกวาดน้ำออกไปก่อนนะครับให้เหลือแค่เป็นพื้นถนนนะครับนี่คือเหล็กที่ผมจะใส่เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเทปูนไปเฉยๆนะครับมันอาจจะแตกร้าวได้ง่ายนะครับผมก็เลยจะใส่เหล็กนะครับเหล็กที่ใส่เนี่ยเหล็กแบบนี้เขาเรียกว่าเหล็กก่อสร้าง3 หุ่นนะครับ3 หุ่นหย่อนราคาเส้นละ70 บาท1 เส้นเนี่ยความยาว6 เมตรนะครับทีนี้มาดูส่วนผสมปูนกันนะครับว่าเราจะใช้ผสมหินกับทรายสัดส่วนเท่าไหร่นะครับนี่นะครับก็เขาบอกว่าสัดส่วนสำหรับการใช้งานประเภทงานคอนกรีตหยาบนะครับปูน1 ส่วนโดยปริมาตรนะครับก็คือถ้าเราจะวัดเป็นปุ้งกีก็ได้หรือว่าจะวัดเป็นถังนะครับทราย3 ส่วนแล้วก็หิน5 ส่วนนะครับน้ำครึ่งส่วนแต่จริงๆน้ำเนี่ยนะครับมันต้องดูหน้างานนะครับเพราะว่าทรายที่เราซื้อมาบางทีมันก็มีน้ำมีความชื้นผสมอยู่ไม่เท่ากันนะครับต้องไปดูลักษณะแล้วค่อยๆใส่ไปนะครับส่วนคอนกรีตทั่วไปนะครับก็ปูน1 ส่วนทราย2 ส่วนแล้วก็หิน4 ส่วนน้ำครึ่งส่วนนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะครับสำหรับผมจะใช้เป็นสูตรข้างล่างดีกว่านะครับปูน1ทราย2หิน4 ส่วนนะครับผมไม่มีกระบะที่เขาใช้ผสมปูนนะครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยจะผสมตรงนี้เลยนะครับตรงถนนตรงหลุมนี้เลยนะครับก็คือใช้หลุมเป็นกระบะไปในตัวนะครับ
อันนี้คือทรายสองกระป๋องนะครับ แล้วก็อันนี้ปูนนะครับเราจะผสมปูนกับทรายก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำจากนั้นหินมาทีหลังสุดนะครับเทคนิคคือทำทีละน้อยๆนะครับอย่าเอาหลายๆปุ้งกีหลายๆกระป๋องมาทำในทีเดียวครับเพราะว่ามันจะเหนื่อยมากนะครับเราจะต้องคลุกทรายกับปูนนะครับให้เข้ากันให้ดีมากที่สุดนะครับอย่าไปคาดหวังว่าเดี๋ยวพอเติมน้ำแล้วมันจะเข้ากันเองนะครับมันไม่เข้านะครับมันจะจับเป็นก้อนๆนะครับเมื่อส่วนผสมเข้าที่แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่น้ำลงไปนะครับทีนี้วิธีการผสมน้ำต้องผสมทีละน้อยๆนะครับอย่าใส่ไปเยอะเพราะการที่ใส่น้ำไปเยอะเนี่ยพอมันเหลวแล้วมันแก้ยากนะครับมีทางเดียวก็คือต้องเติมปูนส่วนผสมของปูนมันมากเกินนะครับเขาก็ต้องแก้ด้วยทรายทีนี้ก็ปริมาณก็เยอะสุดท้ายก็เหลือนะครับเพราะฉะนั้นเติมน้ำเติมทีละน้อยๆนะครับผมใช้ปูน2กระป๋องนะครับสัดส่วนก็กระป๋องละ2กระป๋องก็คือ8ผมจะต้องใช้หินแบบนี้นะครับ8กระป๋องนะครับใส่ลงไปขั้นตอนนี้คือผมทำการเปิดทางนะครับเพื่อที่จะเอาเหล็กเส้นมาวางนะครับแล้วผมก็เอาหินนะครับมาวางไว้เป็นจุดๆนะครับเพื่อว่าจะได้ยกให้เหล็กเส้นลอยขึ้นมาจากพื้นนะครับขั้นตอนต่อไปก็เอาปูนซีเมนต์นะครับที่อยู่ด้านบนโน้นนะครับก็เกลี่ยกลับมานะครับกลับมาจนมิดเหล็กเส้นนะครับเพื่อให้ผิวบนไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำเนื่องจากหินนะครับผมเอาทรายกับปูนผสมกันนะครับผสมน้ำมาราดด้านบนนะครับแล้วก็มาเกลี่ยอีกทีหนึ่งนะครับมาดูงบประมาณที่ใช้ไปนะครับคุณผู้ชมครับขนาดของหลุมนะครับก็คือความกว้างของถนนเท่ากับ 2.8 เมตรนะครับถ้าดูหน้ากว้างนะครับหลุมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะมันจะเป็น
เป็นแอ่งๆนะครับเหมือนกับแอ่งกระทะนะครับความลึกของหลุมก็คือประมาณ15เซนนะครับความกว้าง70เซนติเมตรนะครับวัดตรงนี้นะครับผมใช้ปูนไป1ลูกหรือว่า1ถุงนะครับราคา112 บาทผมใช้ทรายไป2ถุงละ35ก็70 บาทนะครับใช้หินไป4ถุงละ40 บาทรวม160นะครับเหล็ก3หุ่นนะครับใช้ไป1เส้น70 บาทรวมทั้งหมดก็คือ412 บาทนะครับที่ใช้ไปนะครับแต่ของที่ซื้อมาเนี่ยก็ยังเหลือนะครับผมกะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ซ่อมบ้านในส่วนอื่นๆอีกแน่นหนาดีนะครับโอเคแน่นหนาแข็งก็คือหลับสบายนะครับเพราะว่าเมื่อยไปทั้งตัวคือถ้าบอกว่าทำงานคอนกรีตครั้งแรกแล้วไม่เหนื่อยไม่เมื่อยนะครับผมว่าพูดไม่จริงนะครับผมเองนี่ตื่นเช้ามานี่เมื่อยไปทั้งตัวเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้เหนื่อยได้เมื่อยมากไปกว่าการที่เราไปออกกำลังกายชนิดอื่นๆนะครับอย่างผมตอนที่ผมไปเข้ายิมไปเข้าฟิตเนสครั้งแรกนี่ก็เมื่อยเหนื่อยไม่ต่างจากวันนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสมชาย DIY และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ